วัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้าพื้นที่แล้วนะครับเลี้ยวขวามาแล้วห้วยน้ำเที่ยง4 กิโลถึงกลางดึกนะมาถึงกลางดึกนี่บรรยากาศสดๆนะครับไม่มีฝนนะสภาพอากาศสดๆเรียวๆที่วังบุปจินาคราชนะฮะลุงพลป้าแตนอากาศดีนะอากาศดีมีลมโชยนะลมโชยดูต้นไม้เริ่มจะเข้าหน้าฝนนะครับหน้าฝนหน้าหนาวออกกันเลยขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับรับชมที่ช่วยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับฝากอุดหนุนสินค้าของบริษัทมนโอมผมซับนะฮะสินค้าของลุงกับป้าทุกตัวทุกพิวันนะเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะครับถ้าใครพอมีกำลังนะครับก็สามารถเป็นกำลังใจให้ลุงป้าได้ครับผมโอ้ยังดึกนะยังดึกด่วนกลางดึกอีกแล้วนะแล้วพี่น้องคุณครับขอบคุณครับขอบคุณที่มาลุ้นเป็นแรงใจนะฮะสาธุผูกไว้จิตนะครับนี่ถึงแล้วหลวงปู่ปาริจิตนะครับโอ้เสือจอดฝั่งนี้นะครับแอบให้ถึงแล้ว